คนรู้กันไหมในสุสานของตูตันคาเมนเนี่ยอาจจะมีความลับของเนเฟอร์ติติซ่อนอยู่ค่ะสวัสดีค่ะวิจากชาแนลพอยต์วิวค่ะถ้าวิวให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นึกชื่อของชาวอียิปต์เท่าที่เรารู้จักเอาเป็นคนดังๆเนี่ยแล้วพิมพ์ออกมาตอนนี้เลยเชื่อว่าแทบทุกคนเนี่ยนะคะน่าจะพิมพ์ออกมาได้แค่ไม่กี่ชื่อค่ะก็คืออาจจะมีชื่อของอารามเซสจะเป็นรามเซสที่เท่าไหร่ก็ว่าไปอาจจะมีชื่อของคลีโอพัตราใช่ไหมคะและแน่นอนค่ะ2คนที่คนน่าจะพิมพ์มามากที่สุดเลยก็คือตูตันคาเมนกับเนเฟอร์ติติค่ะในฐานะที่ตูตันคาเมนเนี่ยนะเป็นเจ้าของคำสาปฟาโรห์เป็นฟาโรห์ที่ชื่อดังที่สุดและในฐานะที่เนเฟอร์ติติเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์ใช่ไหมเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับ2คนนี้กันแต่ที่เมื่อกี้วิวบอกว่าสุสานตูตันคาเมนอาจจะซ่อนความลับของเนเฟอร์ติติอยู่ทำไมวิวถึงบอกแบบนั้นในสุสานตูตันคาเมนมีความลับอะไรเกี่ยวอะไรกับเนเฟอร์ติติวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะทำไมวิวถึงอยากให้ทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์ไปเที่ยวอียิปต์เป็นหนึ่งใน4อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแทบทุกอย่างมันอยู่คงสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆเวลาที่เราเดินเข้าไปในโบราณสถานของอียิปต์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าตัวของเราเล็กขนาดไหนเราเป็นแค่จุดเล็กๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติกลับมาจากอียิปต์มุมมองต่อโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปใครที่ไม่แน่ใจว่าจะไปอียิปต์ยังไง Point View on Tour ทัวร์สนุกและได้สาระเปิดทัวร์อียิปต์ประจำนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pointviewontour.com รีบจองเข้ามานะคะเวลาที่เราพูดถึงเนเฟอร์ติติเนี่ยนะคะเชื่อว่าใครที่ชอบประวัติศาสตร์อียิปต์เนี่ยรู้จักกันทุกคนค่ะเพราะว่านี่คือราชินีที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์ใช่ไหมถึงขนาดที่ว่าวิวเคยทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะว่าด้วยเรื่องความสวยงามของเนเฟอร์ติติเลยว่าทำไมคนถึงมองว่าเขาสวยขนาดนั้นนะคะในขณะที่บางคนเนี่ยนะคะอาจจะจดจำเนเฟอร์ติติได้ในฐานะที่เป็นราชินีที่อาจจะมีโอกาสได้ปฏิรูปศาสนาของอียิปต์ร่วมกับสามีตัวเองนะคะคือเปลี่ยนจากที่อียิปต์นับถือเทพเจ้ามากมายเนี่ยเหลือนับถือเทพเจ้าแค่องค์เดียวก็คือเทพอาเตนค่ะเอาว่าใครอยากฟังเรื่องเนเฟอร์ติตินะย้อนกลับไปฟังคลิปนู้นคลิปที่เล่าเรื่องความสวยของเนเฟอร์ติติที่วิวเคยเล่าเอาไว้เราจะเห็นเลยว่าเนเฟอร์ติติเป็นควีนเป็นราชินีเป็นคนสำคัญขนาดไหนของอียิปต์สมัยโบราณนะคะแต่ในที่เนี้ยที่ยกเรื่องเนเฟอร์ติติขึ้นมาพูดเพราะอยากจะบอกให้ทุกคนเห็นค่ะว่าเฮ้ยเนเฟอร์ติติเนี่ยเป็นคนสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์อียิปต์นะซึ่งในฐานะคนสำคัญในประวัติศาสตร์อียิปต์เนี่ยนะคะอียิปต์เป็นชนชาติหนึ่งค่ะที่มีการจดเยอะมากนู่นก็จดนี่ก็จดเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ขนาดคำพิพากษาอายุเป็นพันปีเรายังรู้เลยว่าใครทำอะไรใครอะไรยังไงกันถ้าสมมติว่าบันทึกเหลืออยู่ใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัย New Kingdom เนี่ยนะยิ่งจดบันทึกเยอะหลักฐานยิ่งเหลือเยอะเลยประเด็นก็คือในฐานะราชินีองค์สำคัญของอียิปต์เนี่ยนะอยู่ดีๆวันดีคืนดีค่ะหลักฐานเกี่ยวกับเนเฟอร์ติติก็หายไปเลยไม่เหลืออะไรให้เรารู้อีกทางที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูที่หุบเขากษัตริย์ที่อียิปต์เนี่ยนะที่เมืองลักซอร์เนี่ยนะคะซึ่งถ้าใครไปทริปตามรอยตูตันคาเมนกับวิวหรือว่าไปทริปอียิปต์ที่เป็นล่องแม่น้ำไนล์10 วันกับวิวเนี่ยนะคะจะได้ไปเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยตรงนั้นเนี่ยหลุมศพของกษัตริย์ชื่อดังคือเหลืออยู่เยอะมากแล้วยังไม่พอถ้าเราไปที่พิพิธภัณฑ์เนตเมกในกรุงไคโรเนี่ยนะก็จะเจอว่ามัมมี่ของกษัตริย์องค์สำคัญของราชินีองค์สำคัญเนี่ยอยู่กันครบแบบครบจริงๆใครที่เราเคยเห็นชื่อในประวัติศาสตร์อยู่เกือบหมดเลยประเด็นคือแล้วเนเฟอร์ติติล่ะวันดีคืนดีทำไมอยู่ดีๆเรื่องราวของเนเฟอร์ติติถึงหายไปเลยจากประวัติศาสตร์อียิปต์เราไม่เจอหลักฐานอะไรเกี่ยวกับเนเฟอร์ติติอีกไม่เจอหลุมศพของเนเฟอร์ติติไม่เจอมัมมี่ของเนเฟอร์ติตินะคะเหมือนอยู่ดีๆก็มีใครสักคนมันลบเรื่องราวของเนเฟอร์ติติหายไปฟึบแล้วเราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องเนเฟอร์ติติอีกเลยเป็นพันปีค่ะจนกระทั่งวาร์ปมานานเลยตอนที่นักโบราณคดีไปขุดเจอรูปปั้นครึ่งตัวของเนเฟอร์ติตินี่แหละเขาถึงกลับมากันว่าเฮ้ยคนนี้เป็นใครแล้วทำไมเรื่องราวของคนนี้ถึงหายไปคำถามที่น่าสนใจที่หลายๆคนตามหาก็เลยกลายเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนเฟอร์ติติเรื่องราวของเนเฟอร์ติติหายไปไหนนะคะทีเนี้ยนับตั้งแต่ปี 1912 ที่เขาค้นพบรูปปั้นครึ่งตัวของเนเฟอร์ติติเนี่ยนะคะเขาก็พยายามหากันมาตลอดค่ะว่าเฮ้ยคนนี้เป็นใครอะไรยังไงมีเรื่องราวอะไรอีกทำไมเรื่องราวมันหยุดแค่นี้แล้วเขาก็สันนิษฐานกันหลายทฤษฎีมากนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนเฟอร์ติติบางคนบอกว่าป่วยหรือเปล่าบางคนบอกว่าหรือที่ไปปฏิรูปศาสนาเนี่ยพอยุคหลังคนไม่เอาแล้วก็เลยเอาไปจัดการลบออกจากประวัติศาสตร์อะไรหรือเปล่าทีนี้แต่ด้วยความที่มันไม่มีหลักฐานนะคะพยายามหาไงหลักฐานก็ไม่มีมันก็เลยชะงักค้างอยู่ตรงนั้นเหล่านักโบราณคดีทั้งหลายยุคนั้นเนี่ยก็เลยพยายามมากๆที่จะทำอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือพยายามจะหาหลุมศพของเนเฟอร์ติติให้เจอนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเจอหลุมศพของเนเฟอร์ติติขึ้นมาเนี่ยในหลุมศพส่วนใหญ่ก็จะมีมัมมี่ของคนนั้นอยู่เราสามารถสแกนร่างกายดูได้ว่าเขาเป็นอะไรตายเขาอะไรยังไงรู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเพิ่มขึ้นเยอะเลยเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปเรื่องของรามเสสที่3ที่สแกนไปแล้วก็รู้ว่ามีการฆาตกรรมในฮาเร็มมีอะไรนะคะยังไม่พอในสุสานเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีพวกของใช้เกี่ยวกับคนนั้นมีม้วนปาปิรุสมีจารึกมีอะไรที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนนั้นเราจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเนเฟอร์ติติเพิ่มขึ้นแต่หายไงก็หาไม่เจอนะคะณ
นักโบราณคดีพยายามรื้อหุบเขากษัตริย์พยายามไปขุดตรงนั้นศึกษาตรงนี้แต่คือมันขุดมั่วไม่ได้ไงเพราะว่ามันก็เป็นพื้นทรายไปหมดหรือเป็นเมืองเป็นอะไรเขาก็ยังตันกันอยู่ว่าจะทำยังไงดีหลุมศพเนเฟอร์ติติอยู่ที่ไหนกันแน่นะและแล้วนะคะเวลาผ่านไปประมาณ10 ปีนับจากวันที่เขาค้นพบรูปปั้นของเนเฟอร์ติติมันก็มีปาฏิหาริย์ใหม่ของวงการโบราณคดีอียิปต์ที่ต้องบอกว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นการค้นพบที่ตื่นตาตื่นใจที่สุดเลยนะคะก็คือในปี 1922 เนี่ยอยู่ดีๆก็มีการค้นพบสุสานของตุตันคาเมนค่ะซึ่งอยู่เคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเต็มๆและสามารถไปฟังในเรื่องคำสาปฟาโรห์ได้นะเพราะว่านี่คือการค้นพบสุสานที่แบบสมบูรณ์ที่สุดของอยู่แน่นที่สุดของมีค่าอยู่เยอะยังไม่เคยโดนปล้นมาก่อนแล้วเรียกได้ว่าเป็นการค้นพบครั้งสำคัญน่าจะเกือบที่สุดของการศึกษาโบราณคดีอียิปต์เลยเพราะว่าเป็นการเปิดโลกเลยทำให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมาสนใจเรื่องราวของอียิปต์มากขึ้นจนถึงขั้นที่ว่าทุกวันนี้เวลาที่เราไปอียิปต์ใครๆก็อยากไปตามรอยตุตันคาเมนอยากไปหลุมศพของตุตันคาเมนอยากจะไปดูมัมมี่ตุตันคาเมนอยากจะไปเห็นหน้ากากทองคำของตุตันคาเมนคือภาพหน้ากากทองคำตุตันคาเมนเนี่ยแทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของแบบวงการโบราณคดีอียิปต์เลยนะซึ่งตอนนี้หน้ากากตุตันคาเมนก็ย้ายที่แล้วด้วยนะคะไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ The Grand Egyptian Museum ใหม่ของที่อียิปต์นะคือเอาว่าเป็นธีมหลักของพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เป็นเรื่องอารยธรรมอียิปต์ด้วยซ้ำอ่ะคิดดูว่าการค้นพบครั้งนั้นสำคัญขนาดไหนแต่ประเด็นนอกเหนือจากเรื่องของตุตันคาเมนเนี่ยนะคะที่มันมาเกี่ยวข้องกับคลิปของเราในวันนี้แล้วเกี่ยวข้องกับเนเฟอร์ติติเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วคน2คนนี้ที่ชื่อดังทั้งคู่เนี่ยเขาเกี่ยวข้องกันเขาอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็คือเนเฟอร์ติติเนี่ยเป็นเมียของอาเคนาเตนซึ่งเป็นพ่อของตุตันคาเมนเอาว่าเขาอยู่เจนต่อกันแล้วมันใกล้เคียงกันมากดังนั้นพอมีการค้นพบสุสานตุตันคาเมนตอนนั้นเนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของคำสาปฟาโรห์เนี่ยวงการโบราณคดีก็ฮือฮากันขึ้นมาเลยว่าหรือว่าการค้นพบหลุมศพของตุตันคาเมนเนี่ยจะทำให้เราสามารถเจอกับหลุมศพของเนเฟอร์ติติได้เพราะว่าจากเดิมที่เข้าใจว่าหุบเขากษัตริย์ในขุดจนพรุนแล้วไม่น่าจะเจอหลุมศพสำคัญเนี่ยขนาดของตุตันคาเมนยังเจอได้เลยแปลว่าหลุมศพของเนเฟอร์ติติอาจจะซ่อนอยู่ตรงไหนสักที่นึงในหุบเขากษัตริย์ก็ได้เดินไปเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนตอนตุตันคาเมนแบบวิน้ำไหลลงไปขุดไปเจอหลุมศพของเนเฟอร์ติติก็ได้นะคะหรืออีกทฤษฎีหนึ่งที่มีคนเริ่มเสนอกันขึ้นมาเยอะก็คือเป็นไปได้ไหมนะว่าหลุมศพของเนเฟอร์ติติเนี่ยซ่อนอยู่ในหลุมศพของตุตันคาเมนนั่นแหละค่ะซึ่งทฤษฎีที่2เนี่ยนะคะที่บอกว่าหลุมศพของเนเฟอร์ติติเนี่ยอาจจะอยู่ในหลุมศพของตุตันคาเมนเนี่ยนะคะดันเป็นทฤษฎีที่มีคนเชื่อเยอะกว่าอีกค่ะคือเขาบอกว่ามันเป็นไปได้มากที่สุดเลยนะที่มันจะซ่อนอยู่ในนั้นเพราะว่าตัวหลุมศพของตุตันคาเมนเนี่ยนะคะเวลาที่สำรวจไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีจุดให้หลายอย่างมากว่าหลุมศพเนี่ยสุสานเนี่ยมันไม่เหมือนกับหลุมศพของกษัตริย์องค์อื่นๆน่ะคือถ้าสมมติใครเคยไปนะนี่เขาพูดในฐานะที่ไปหลายรอบแล้วเนี่ยนะคะเดินเข้าไปปุ๊บอะจะรู้เลยว่าทำไมหลุมศพเนี้ยมันไม่เหมือนกับหลุมอื่นๆที่เราเข้าไปก่อนหน้านี้เลยอย่างแรกที่สุดเลยคือถึงหลุมศพของตุตันคาเมนจะดังที่สุดนะคะแต่ว่าขนาดมันเล็กมากแล้วมันแตกต่างจากหลุมศพของกษัตริย์อื่นๆน่ะคือถ้าเราไปดูหลุมศพของฟาโรห์องค์อื่นๆในหุบเขากษัตริย์นะคะเราจะเห็นว่ามันจะเป็นหลุมศพที่แบบขุดลงไปใต้ดินอะแล้วต่อยาวไปลึกมากๆเลยนะคือเดินเข้าไปเนี่ยต้องมีแบบว่า 20-30 เมตรหรือบางทีก็50 เมตรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะต้องสลักด้วยรูปที่สวยงามตลอดทางเสร็จแล้วเปิดมาเป็นห้องขนาดใหญ่เป็นที่ตั้งของพระศพบางหลุมมีห้องแยกไปบางหลุมมีเสามีอะไรเพ้นภาพสวยงามในขณะที่หลุมศพของตุตันคาเมนที่โด่งดังเนี่ยนะคือวิวอะสามารถบรรยายได้เห็นภาพชัดเลยเพราะว่ามันมีรายละเอียดน้อยมากไปแค่รอบเดียวก็จำได้ละนี่ไปหลายรอบยิ่งจำได้หนักเลยนะเดินลงบันไดไปมันก็จะเจอกับทางเดินซึ่งสั้นมากๆไม่ถึง10 เมตรอะเมื่อเทียบกับทางเดินของหลุมศพกษัตริย์อื่นที่เดินได้แบบไกลเลยนะคะเดินลงไปปึ้งผ่านทางเดินปึ้งเราจะเจอกับห้องหลัก1ห้องด้านซ้ายเป็นตัวมัมมี่ของตุตันคาเมนที่เขาเอามาวางจัดแสดงไว้นะไม่ใช่ที่อยู่จริงด้วยด้านหน้ามีห้องเล็กๆห้องนึงปิดไว้ไม่ให้ดูนะคะเสร็จแล้วหันด้านขวาจะเป็นห้องหลักเป็นห้องที่เขาไว้ฝังตุตันคาเมนกำแพงก็คือจะเป็นแบบลายสีสวยเชียวเสร็จแล้วจากห้องนี้ซึ่งขนาดเล็กมากเนี่ยนะคะก็จะมีห้องเล็กๆอีกห้องนึงเอาไว้เก็บสมบัติซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้เปิดให้ดูแล้วพวกสมบัติก็คือไปอยู่ที่ Grand Egyptian Museum หมดแล้วนะแค่นี้เลยนี่คือหลุมศพของตุตันคาเมนลองดูจากในคลิปที่วิวถ่ายให้ดูแล้วเทียบกับหลุมศพกษัตริย์องค์อื่นที่วิวถ่ายสิเห็นไหมว่าขนาดมันแตกต่างกันแบบหลายเท่าเลยอะซึ่งมันผิดคอนเซ็ปต์มากปกติการสร้างหลุมศพฟาโรห์ของอียิปต์เนี่ยนะเขาต้องสร้างเตรียมไว้ให้กับตัวเองเหมือนชาวจีนสร้างฮวงซุยให้ตัวเองอะสร้างเอาไว้ล่วงหน้าแล้วก็สร้างให้เห็นว่าฉันยิ่งใหญ่ขนาดไหนเกียรติยศของฉันหลังจากฉันตายมันจะต้องอลังการเวอร์วังขนาดไหนก็นึกสภาพว่าแค่หลุมศพเนี่ยก็ไม่เวอร์แล้วนี่คือแบบในยุคที่ไม่ได้มีกำลังคนแล้วอะถ้ามีกำลังคนคือบึ้มเป็นพีระมิดอะทุกคนแล้วดูของตุตันคาเมนห้องแทบจะเท่าที่วิวถ่ายทำอยู่ตอนเนี้ยดังนั้นนี่คือเล็กแบบเล็กมากไม่สมพระเกียรติเลยยังไม่พอนะสภาพตอนที่เขาไปเจอเนี่ยเขายังรู้สึกว่านี่เป็นสุสานที่แบบน่าจะสร้างขึ้นมาอย่างเร่งรีบแล้วก็ลวกๆมากๆเพราะว่าที่อื่นเนี่ยโอเคสมบัติมันไม่ได้เหลือเยอะแยะให้เราดูแต่มันก็มีทรงให้เห็นว่าของเนี่ยมันจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบมีผ้า
วาดอะไรเป็นระเบียบคือตั้งใจสร้างอะนะในขณะที่หลุมศพของตุตันคาเมนเนี่ยของตอนที่เข้าไปคือกองเหมือนแบบว่าโยนเข้าไปแบบเฮ้ยเอาให้จบกองสุมแล้วสีที่ภาพตรงผนังที่วิวบอกว่าสวยงามเนี่ยถ้าไปซูมดูจริงๆจะเห็นว่ามันมีรอยจุดอยู่เต็มไปหมดนั่นคือรอยเชื้อราค่ะซึ่งปกติแล้วสีของอียิปต์ไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าภูมิอากาศมันแห้งคือถ้าเราไปดูพวกวิหารของอียิปต์ไปดูหลุมอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสีมันยังอยู่แล้วมันเป็นสีที่แบบอายุเป็นพันปีอย่างเงี้ยคือสีมันคงทนมากอะเพราะว่าสีสมัยนั้นมันไม่ใช่สีธรรมดาแต่มันเกิดจากหินมีค่าทั้งหลายที่เขาเอามาบดเสร็จแล้วก็ไปผสมพวกไข่พวกอะไรที่เป็นแบบว่าของเหนียวอะแล้วก็ไปทาผนังเปิดดังนั้นเวลามันแห้งแล้วมันคือหินนะทุกคนมันคือหินที่บดนะคะสีมันจะไม่เฟดมันไม่เหมือนกับสีจากใบไม้ที่มันจะเฟดอะแล้วพอมันเจออากาศที่แห้งอากาศที่เป็นทะเลทรายมันคือเรียบเนียบกริบเพราะว่าเขาได้ทิ้งให้แห้งไปแล้วเรียบร้อยไงในขณะที่หลุมศพของตุตันคาเมนมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้จุดที่ว่าเนี่ยมันคือเชื้อราแปลว่าตอนที่ทาสีไปอะสียังไม่ทันแห้งเลยเขาก็ปิดปากหลุมศพแล้วปึ้งความชื้นมันก็เลยอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อราแบบนี้ขึ้นมาด้านในนะคะจนเป็นที่มาของพวกคำสาปฟาโรห์พวกอะไรที่เราเล่าไปในคลิปก่อนนะซึ่งประเด็นที่ทำให้หลุมศพของตุตันคาเมนเล็กแล้วก็มีเชื้อรามีอะไรเนี่ยก็นักประวัติศาสตร์เขาก็สันนิษฐานได้แหละว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าตุตันคาเมนคืออายุน้อยมากแล้วก็น่าจะตายแบบกระทันหันไม่ได้มีเวลาเตรียมหลุมศพให้ตัวเองไม่ได้อะไรดังนั้นก็เลยทำลวกๆแบบนี้นี่แหละอันนี้ไม่แปลกแต่มันก็นำไปสู่อีกทฤษฎีหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์เขาก็สันนิษฐานกันต่อว่าก็ในเมื่อไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรดังนั้นห้องนี้ก็อาจจะเป็นหลุมศพของเนเฟอร์ติติมาก่อนก็ได้ก่อนที่เขาจะเอาตุตันคาเมนเนี่ยมาแทรกฝังไว้ซึ่งตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงยุคนี้เนี่ยเขาก็พยายามดูกันแหละว่าเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าหลุมศพของเนเฟอร์ติติจะอยู่ในหลุมศพของตุตันคาเมนจะอยู่ตรงไหนจะอะไรยังไงแต่เนื่องจากมันยังไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีอะไรเขาก็ไม่กล้าขุดกันไงเพราะว่าถ้าขุดไปเดี๋ยวหลุมศพตุตันคาเมนจะแบบว่าเสียหายไปนะคะก็ขุดสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นี่คือโบราณสถานที่หนึ่งเหมือนกันก็เลยได้แต่เป็นทฤษฎีมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งเวลาผ่านไปยาวเลยหลาย10 ปี 2015นะคะอยู่ดีๆก็มีข่าวแบบสะเทือนวงการโบราณคดีอียิปต์ออกมาเลยเพราะมีนักโบราณคดีชาวอังกฤษคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเจอประตูลึกลับซ่อนอยู่ในสุสานของตุตันคาเมนแล้วเขาก็สันนิษฐานว่าหรือนี่จะเป็นประตูนำไปสู่หลุมศพของเนเฟอร์ติติทีนึงเรื่องของเรื่องนี้นะคะคือมันมีนักโบราณคดีชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อว่านิโคลัสรีฟเนี่ยเขาทำงานร่วมกับบริษัทของอังกฤษบริษัทหนึ่งชื่อว่าแฟคตามาเต้เป็นบริษัททางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์งานศิลปะโดยเฉพาะเลยนะทีนี้2ปาร์ตี้เนี่ยเขาจับมือกันแล้วก็ขุดค้นหลายต่อหลายเรื่องเกี่ยวกับโบราณคดีในอียิปต์ค่ะรวมถึงพยายามตามหาหลุมศพของเนเฟอร์ติติด้วยทีนี้ในระหว่างที่เขากำลังขุดค้นในระหว่างที่เขากำลังศึกษาอยู่เขาก็เจอว่าทำไมภาพเขียนในหลุมศพของตุตันคาเมนอะสภาพมันเหมือนเขียนทับภาพอะไรบางอย่างเลยอะเท่านั้นแหละเขาก็เกิดไอเดียเกิดทฤษฎีขึ้นมาเลยนะคะว่าหรือจริงๆแล้วก่อนที่จะเขียนภาพของตุตันคาเมนทับลงไปเนี่ยภาพข้างหลังอะมันอาจจะเป็นภาพของตุตันคาเมนที่ประกอบพิธีศพของเนเฟอร์ติติก็ได้เพราะปกติตามพวกหลุมศพมันก็จะเป็นภาพของแบบว่าเฮ้ยพิธีศพของคนนั้นที่เขาฝังอะแต่พอตุตันคาเมนตายเนี่ยเหมือนแบบทำไม่ทันทำหลุมศพไม่ทันงั้นเอาตุตันคาเมนฝังตรงนี้แล้วก็เขียนภาพของฟาโรห์องค์ใหม่ทำพิธีศพของตุตันคาเมนทับไปเลยดีกว่าแถมยังไม่พอนะเขาบอกว่าเขาเจอตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในหลุมศพตุตันคาเมนนะคะที่บอกว่าจริงๆแล้วสุสานของตุตันคาเมนเคยใหญ่กว่านี้ไม่ได้มีขนาดจิ๋วๆแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะซึ่งอันนี้ฟังหูไว้หูนะเพราะว่ามันดูพล็อตหนังมากเลยเขาก็สันนิษฐานกันว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วมันเคยใหญ่กว่านี้มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่ามันต้องมีส่วนต่อขยายบางส่วนที่เรายังขุดค้นไปไม่เจอแน่ๆเลยเพราะว่าทางเข้าเนี่ยเขาต้องปิดเอาไว้ให้มันลึกลับให้คนไม่เห็นให้คนไม่เข้าไปรบกวนใดๆก็ตามพอเจอเรื่องอย่างเงี้ยเขาก็เลยกลับไปศึกษาพวกภาพแผ่นพังของหลุมศพตุตันคาเมนอีกครั้งหนึ่งนะเขาก็เริ่มตรวจสอบความตื้นความลึกดูโครงสร้างสุสานตุตันคาเมนคือที่ว่าเขาก็คิดว่าเขาจะใช้ทฤษฎีแบบอินฟราเรดหรือว่า 3D เข้าไปสแกนตรงนี้ได้ไหมเผื่อจะเจออะไรเพิ่มซึ่งหลังจากการค้นหาในครั้งนั้นนะบอกเลยตะลึงวงการโบราณคดีอียิปต์มากนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาสแกนเจอประตู2บานซึ่งเป็นประตูลับซ่อนอยู่ในผนังด้านหนึ่งของสุสานตุตันคาเมนค่ะแล้วพอลองไปจับต้นชนปลายกับทฤษฎีอะไรต่างๆที่คนสงสัยกันมานานเนี่ยเขาก็บอกว่าหรือเป็นไปได้ไหมนะว่าเนเฟอร์ติติกับตุตันคาเมนแชร์สุสานการใช้สุสานร่วมกันดังนั้นจริงๆแล้วในสุสานตุตันคาเมนเนี่ยต้องมีทางลับที่เชื่อมไปที่สุสานของเนเฟอร์ติติแน่ๆเลยทีนี้พอข้อมูลนี้เผยแพร่ออกมานะคะโอ้โหกลายเป็นวาระแห่งชาติของวงการโบราณคดีอียิปต์ค่ะถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลตอนนั้นต้องส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโบราณคดีของอียิปต์เนี่ยนะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยซึ่งทุกคนก็แบบกันใหญ่ว่าจะขุดหรือไม่ขุดหรือว่าอะไรยังไงในเมื่อสแกนเจอแบบนี้แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะเพราะว่าทางการอียิปต์คือห่วงสุสานตุตันคาเมนมากสุสานตุตันคาเมนนี่ถือว่าเป็นจุดพิเศษในวงการโบราณคดีอียิปต์ถึงขนาดที่ว่า
ว่าต่อให้เราซื้อตั๋วเข้าหุบเขากษัตริย์ไปแล้วนะคะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าตูตันคาเมนได้นะต้องซื้อตั๋วเพิ่มอีกใบนึงนะเพื่อเข้าไปที่หลุมศพของตูตันคาเมนโดยเฉพาะมีเวลาจำกัดคนเข้าไปเยอะก็ไม่ได้เข้าไปนานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เพราะมันเป็นหนึ่งในหลุมศพที่สมบูรณ์ที่สุดที่เขาเจอไงคือเอาว่าขนาดคนจะลงไปดูเยอะๆเขายังกลัวไปหายใจลดภาพเขาเลยอะแล้วจะให้คนขุดมาเจาะผนังที่แบบสมบูรณ์อยู่รัฐบาลอียิปต์ก็แบบจะดีเหรอไม่ได้มั้งไม่ควรมั้งสุดท้ายนะคะทางการอียิปต์ก็เลยประกาศออกมาค่ะบอกว่าไม่อนุญาตให้เจาะนะจะสแกนก็สแกนไปจะใช้เทคโนโลยีอะไรก็ทำไปแต่ห้ามเจาะมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ได้คืบหน้ามากนักนะคะเพราะว่าก็เจาะทดสอบไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้อะแล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะทางการอียิปต์ก็ออกมาประกาศนะคะบอกว่าไม่ได้ปฏิเสธนะว่าไม่มีประตูไม่ได้ปฏิเสธนะว่าไม่มีห้องลับแต่บอกว่าเปอร์เซ็นต์มันลดลงแล้วถ้าเจอเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรบอกว่ามันจะเป็นสุสานของเนเฟอร์ติตินะมันอาจจะเป็นสุสานของคนที่ชื่อว่าคียาซึ่งเป็นแม่แท้ๆของตูตันคาเมนมากกว่าหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเคเซนามุนซึ่งเป็นน้องสาวของตูตันคาเมนแล้วก็เป็นเมียของตูตันคาเมนด้วยดังนั้นฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็มองว่าได้ไม่คุ้มเสียเกิดขุดมาแล้วเจอเป็นใครไม่ดังมันก็ทำให้สุสานตูตันคาเมนเสียหายไปโดยแบบใช่เรื่องไงเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณยังไม่ชัวร์100%ฉันไม่อนุญาตให้ขุดเด็ดขาดดังนั้นเรื่องในตอนนั้นก็เลยถูกพับเก็บไปนะคะแล้วก็เหมือนมีคนพยายามสแกนมาเรื่อยๆอย่างเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาก็มีคนไปสแกนอีกรอบแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าสรุปแล้วในสุสานของตูตันคาเมนเนี่ยมีสุสานของเนเฟอร์ติติซ่อนอยู่หรือเปล่าค่ะก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องราวของอนาคตนะคะว่าเราจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่านี้ไหมที่จะคลี่คลายความลับของวงการโบราณคดีนี้ได้ไหมนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจะบอกว่าความสนุกอย่างหนึ่งของการศึกษาโบราณคดีอียิปต์ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะก็คือของอียิปต์มันอยู่ครบมากทุกคนเพราะว่าอากาศมันแห้งแล้วมันก็ทำด้วยหินทำด้วยอะไรที่แบบแข็งแรงมั่นคงอ่ะนี่ยังไม่นับเรื่องเทคโนโลยีการแบบเก็บมัมมี่เขานะดังนั้นเวลาที่เราฟังเรื่องราวอายุเป็นพันปีถ้าเป็นที่อื่นเราก็คือได้ฟังแต่เรื่องแล้วเราก็เห็นฐานเห็นรากแบบแทบไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะแต่สำหรับอียิปต์มันคือทุกอย่างมันอยู่ครบมากๆนะคะครบที่สุดเท่าที่จะครบได้คือถ้าเจอก็คือเจอเลยแบบเจอแบบโอ้เป็นตัวเป็นตนเห็นสันจมูกเห็นตาอะไรกันเลยนะดังนั้นเนี่ยนะคะอียิปต์ก็เลยเป็นหนึ่งในที่วิวเชียร์มากๆว่าถ้าสมมติใครชอบประวัติศาสตร์ไปดูเถอะไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองนะคะและถ้าใครอยากตามรอยตูตันคาเมนกับวิวสามารถเดินทางกับ Point View on Tour ได้ค่ะรับรองว่าสนุกและได้สาระแน่นอนนะคะนี่ยังไม่รวมเรื่องกินหรูอยู่สบายเพราะว่าเราจัดมาให้แบบ curated tour แล้ววิวเลือกมาให้แล้วนะคะวิวอยู่ได้ทุกคนก็อยู่ได้ค่ะและบอกเลยว่าทริปอียิปต์กับ Point View on Tour เนี่ยมีหลากหลายโปรแกรมมากนะมีทั้งโปรแกรมสั้นโปรแกรมยาวมีแบบล่องแม่น้ำนายไม่ล่องแม่น้ำนายใครอยากดูแค่ไฮไลท์ใครอยากเห็นพิพิธภัณฑ์เปิดใหม่เรามีทุกแบบเลยนะคะดังนั้นอย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะหรือว่าทักอินบ็อกซ์ Facebook มาก็ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ